ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้จะมาขอพรีเซนต์สัญญาณกันขโมยของเทคโนรุ่นซูเปอร์ทูเวย์ที่มีแบตเตอรี่สำรองป้องกันตัดสายไฟระหว่างคอข้างซ้ายหรือข้างขวาตัดไฟแจ้งเตือนทันทีครับชุดหนึ่งมีประกอบด้วยกล่องคอนโทรลไซเรนรีโมททูเวย์และรีโมทสำรองให้อีกตัวหนึ่งและชุดสายนะครับวันนี้ผมได้ติดตั้งกับรถ Suzuki K7 600cc ครับตัวใหญ่นะครับติดตั้งเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยนะครับติดตั้งแล้วครับตัวนี้ติดกล้องหน้าหลังเลยนะครับผม K7 อันนี้มาสาธิตการใช้งานนะครับผมนี่นะครับนี่ได้ติดตั้งไปแล้วอันนี้คือนี่ผมเก็บนะครับตั้งไปแล้วเทคโนนะครับนี่คือรีโมทปกติแล้วเราจอดรถปุ๊บเราจะกดล็อก1ทีครับไฟเลี้ยวกระพริบไซเรนดัง1ทีนะครับผมอีกทีนะครับครับถ้าใครล็อกก็จะเป็นดัง2ทีพร้อมไฟเลี้ยวกระพริบ2ทีครับอันนี้เราจะล็อกนะครับระหว่างที่ล็อกแล้วถ้าใครมาถูกรถนะครับก็จะร้องมาสั่นที่รถดังที่รถแล้วมาสั่นที่ตัวรีโมทด้วยนะครับแจ้งเตือนนะครับอีกทีนะครับไปเรื่อยๆขึ้นดังครั้งแรกจะดัง4 วินาทีแล้วหยุดนะครับผมแต่ถ้าภายใน15 วิมีการขยับครั้งที่2ก็จะร้องเป็นสเต็ป2คือ15 วิเลยนะครับแล้วระหว่างที่ร้องนี่ครับจะสตาร์ทรถไม่ได้นะครับผมอันนี้ออฟรันเปิดไว้แล้วนะครับตอนนี้เราล็อกกันนะครับครับถ้ามีใครมาถูกตัวรถไซเรนก็จะดังพร้อมไฟเลี้ยวกระพริบหรือเปิดกุญแจผีเหล็กตัวทีหรือแม้กระทั่งกุญแจของมันเองนะครับเปิดปุ๊บดังเลยครับดังสตาร์ทก็ไม่ได้นะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ทไม่ได้พร้อมกับสั่นที่รีโมทครับสตาร์ทก็ไม่ได้นะครับต่อให้จะเปิดไฟหรืออะไรก็แล้วแต่เราจัดระบบไฟไว้แล้วนะครับทีนี้ถ้าเกิดล็อกแล้วเราก็กลัวว่าเสียงดังจะหนวกหูคนอื่นเราก็สามารถล็อกเงียบได้โดยการกดปุ่มล็อกค้างไว้ประมาณ2 วิจะเข้าโหมดล็อกเงียบครับผมกดนะครับครับอีกทีนะครับดูไฟเลี้ยวนะฮะไฟเลี้ยวจะกระพริบกดนะครับครับเนี่ยล็อกเงียบถูกตัวรถไม่ดังครับแต่มาเตือนที่รีโมทแทนครับที่รถจะไม่ดังนะที่รถจะกระไฟเดียวกระพริบอย่างเดียวครับครับแต่ว่าเวลานี้ไม่ว่าจะล็อกเงียบหรือล็อกดังถ้ามีการเปิดกุญแจผีดังทันทีครับครับสตาร์ทไม่ได้นะครับโอเคนะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราลืมล็อกตัวซูเปอร์ทูเวย์นี้สามารถตั้งล็อกอัตโนมัติตัวเองได้ครับโดยการกดสตาร์ทค้างไว้นะครับ2 วิจะเข้าโหมดออโต้ล็อกครับปิด1 ทีคือออโต้ล็อกทำงานทีนี้เราจะเปิดสวิตช์กุญแจนี่นะครับเปิดสวิตช์กุญแจสตาร์ทเครื่องขี่ไปทำธุระเสร็จจอดรถดับเครื่องออกเลยเราไม่ได้ล็อกนะครับตอนนี้เราลืมล็อกสมมติว่าเราลืมล็อกเราก็เดินหนีเลย15 วินาทีเราล็อกได้นะครับไม่ต้องคอยแต่ถ้าเราลืมล็อกมันก็จะล็อกให้เราเองล็อกไปแล้วครับปิด1 ทีถูกรถก็ดังเหมือนปกตินะครับอีกทีนะครับ
คลายล็อกกันคลายล็อกครับผมคลายล็อกแล้วนะตอนนี้ไม่ได้ล็อกคลายล็อกนะครับกดคลายล็อกปุ๊บมันจะไฟเลี้ยวกระพริบ2 ทีนะครับโอเค15 วิครับล็อกอีกครับผมออโต้ล็อกตัวมันเองครับล็อกอีกแล้วครับฉะนั้นสบายฮะไม่ต้องห่วงแต่ถ้าลืมล็อกหรือไม่ได้กดล็อกก็เหมือนไม่ได้ติดสัญญาณการขโมยก็จะไม่ทำงานอะไรทั้งสิ้นครับทีนี้ปุ่มรีโมทจะจมทุกฮะเห็นไหมฮะจะจมลงไปฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะไปถูกโดยไม่ได้ตั้งใจรีโมทหายรีโมทเสียรีโมทหล่นถูกขโมยสามารถซื้อเฉพาะตัวรีโมทได้ครับล็อกอีกแล้วครับนี่ใครล็อกกันนะครับอีกทีหนึ่งถ้าสมมุติเราลืมล็อกแล้วถูกขี่ไปโดยที่การเปิดกุญแจผีเหล็กตัวทีอะไรก็แล้วแต่เปิดเครื่องได้สตาร์ทรถได้ขี่ไปได้เลยครับผมแต่ถ้าเราทราบเรารู้ออกมาทันรัศมีของรีโมทประมาณ100 เมตรกดปุ๊บดับเครื่องพร้อมกับไซเรนร้องดังทันทีครับตัดไปแล้วครับตัดไปแล้วนะครับแจ้งเตือนด้วยแล้วก็สตาร์ทไม่ได้นะครับนะครับอันนี้คือโหมดที่2ถ้าสมมติว่าเราลืมล็อกแล้วก็ถูกขี่ไปตัดระบบไฟได้ทันทีอันนี้คือ600 ซีซีนะครับผมตัวใหญ่ครับผมจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับปุ่มฉุกเฉินหรือขอทางรุ่นซูเปอร์ทูเวย์นี่ออปชั่นเยอะนะครับผมสมมติเราขี่ไปสตาร์ทลืมใครล็อกกันโอเคสตาร์ทถ้าเราขี่รถอยู่เราต้องการย้อนสอนหรือต้องการขอทางหรือฉุกเฉินเราสามารถกดปุ่มที่3ก็คือกระดิ่งกดปุ๊บไซเรนจะขึ้นพร้อมกับไฟเลี้ยวจะกระพริบทั้ง4นะครับดูนะครับเครื่องไม่ดับนะครับแต่ไฟเลี้ยวจะขึ้นทั้ง4ฉุกเฉินขอทางปุ่มที่3นะครับกดปุ๊บไฟเลี้ยวจะขึ้นทั้งหมดเลยกดอีกทีดับนะครับดับแล้วแต่เครื่องไม่ดับนะครับสามารถช่วยตัวท่านได้ครับถ้าฉุกเฉินท่านจะหนีไม่ทันสตาร์ทเครื่องหนีได้กดขอทางเพ่นเลยครับไฟเลี้ยวจะขึ้นหน้าหลังเลยนะครับครับดับนะครับแล้วรุ่นซูเปอร์ทูเวย์นี้ดับเครื่องก่อนนะครับรุ่นซูเปอร์ทูเวย์นี้ซูเปอร์ทูเวย์เนี่ยมันจะมีดีกว่านี้คือมีแบตเตอรี่สำรองครับเห็นไหมครับมีแบตเตอรี่สำรองป้องกันเวลารถบิ๊กไบค์ส่วนใหญ่แล้วออโต้ล็อกอีกแล้วส่วนใหญ่แล้วสายไฟข้างซ้ายข้างขวาจะมองเห็นเด่นชัดผู้ที่ขโมยตัดสายไฟเพื่อทำลายสัญญาณการขโมยแล้วก็จะถูกลากจูงหรือดันไปนะครับลากจูงหรือดันไปฮะฉะนั้นซูเปอร์ทูเวย์นี้ดีที่สุดในประเทศไทยแล้วครับป้องกันได้แน่นอนรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อเทคโนได้นะครับขอบคุณครับ